ผมก็เห็นบ้านหลังนี้ในประมาณ 2-3 คลิปนะครับพี่เติ้ลครับวันนี้มีโอกาสได้มาก็รู้สึกว่าโอ้โหมันร่มรื่นแล้วก็น่าอยู่มากฮะแล้วก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่เติ้ลแล้วก็คุณหนึ่งเจ้าของบ้านด้วยเพราะว่าเห็นว่าเพิ่งได้รับรางวัลเลยใช่ไหมครับได้รับรางวัล10บ้านน่าอยู่ของบ้านและสวนครับประจำปีนี้ครับซึ่งพอมาก็คอนเฟิร์มอีกครั้งหนึ่งฮะมีหลายมุมมากที่แบบน่านั่งน่าอยู่มากๆครับเดี๋ยวเริ่มจากให้พี่เติ้ลเล่าถึงแบ็คกราวด์ก่อนแล้วกันนะครับว่าเรื่องของโลเคชันเรื่องของไซส์ครับก็ได้รับการติดต่อจากคุณหนึ่งกับคุณจิที่เป็นเจ้าของบ้านนะว่าอยากทำบ้านในหมู่บ้านที่นี่แหละครับก็เลยขับรถมาดูในไซส์นี้ตอนนั้นก็ยังเป็นที่ว่างที่โล่งหมดแล้วก็เห็นน้ำด้วยนะครับแล้วก็เห็นถนนเนี่ยสูงกว่าน้ำนิดนึงตอนนั้นเราก็มาวัดกันเองนะครับเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นกิจลักษณะก็พบว่ามันมีความสูงต่างกันโดยประมาณเมตรกว่าเราก็สนใจเรื่องความต่างระดับตัวนี้แหละว่าเราสามารถทำบ้านที่มันสามารถเชื่อมระหว่างตัวน้ำที่อยู่หลังบ้านกับตัวถนนได้ไหมโดยอาศัยความชื้นจากตัวบ้านเนี่ยเป็นหลักอะไรให้บ้านมันอยู่สบายเลยครับเพราะว่าในโจทย์เนี่ยเจ้าของคือคุณหนึ่งคุณจิก็บอกแต่แรกแล้วว่าอยากอยู่บ้านที่ไม่ต้องติดแอร์อย่าเอาฉวยโอกาสของลมธรรมชาติของแดดทิศทางอะไรเงี้ยครับเอามาให้อยู่สบายครับก็เลยจะเห็นว่าอย่างที่เป็นสโลปแบบนี้เนี่ยอันนี้ก็คือมีการถมเพิ่มหรือว่าจริงๆก็ประมาณนี้เลยส่วนหนึ่งครับถมเพิ่มส่วนหนึ่งมันก็มีเรื่องแจ็คพอตที่เราคาดไม่ถึงบ้างแต่มาวัดเราไปเจอวัดตรงหลุมที่สุดเราก็เลยคิดว่าที่มันต่ำมากจริงมีหลุมอยู่นิดเดียวเราอยู่ในหลุมพอดีก็เป็นเรื่องต้องแก้ปัญหากันไปเลยครับตอนก่อสร้างครับทีนี้พอเมื่อกี้ผมเข้ามาจากหน้าบ้านถ้าเรามองจากด้านหน้าจะเห็นว่าเหมือนเป็นบ้านชั้นเดียวเลยใช่แต่พอเราเดินลึกเข้ามาเรื่อยๆก็จะเห็นว่าด้านหลังมันกลายเป็น2ชั้นนะฮะแล้วอย่างที่พี่เติ้ลบอกว่าก็เล่นเรื่องของสโลปเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์เอาแทนใช่ครับก็ด้วยความที่บ้านเนี่ยเป็นบ้านอยู่ระหว่างคุณหนึ่งที่สร้างครอบครัวใหม่ตอนนั้นกำลังแต่งงานกับคุณจิละยังไม่มีน้องแล้วก็มีแผนว่าอยากจะดูแลคุณแม่กับน้องสาวอะไรเงี้ยครับให้อยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้แหละเราก็เลยคิดว่าบ้านน่าจะมี2ส่วนแต่ละส่วนก็จะมีสเปซของตัวเองที่เป็นสเปซcommon area ของตัวเองของทั้ง2ส่วนขณะเดียวกันก็มี private space ของตัวเองเหมือนกันแล้วก็มีการแชร์พื้นที่ส่วนกลางเอาไว้ให้ทั้ง2บ้านเนี่ยมาจอยกันทั้ง2ส่วนอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาว่าเราทำส่วนหนึ่งที่อยู่หน้าบ้านอีกส่วนหนึ่งที่อยู่หลังบ้านแล้วก็ฉวยโอกาสจากดินที่ชื้นๆจากน้ำที่ชื้นๆเนี่ยครับเปิดขอตรงกลางบ้านให้ความชื้นมันยิ่งมากขึ้นพออยู่ตรงนี้ก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงกลางเป็นขอดอย่างที่พี่เติ้ลบอกนะครับแล้วก็ตัวบ้านมันจะเป็นตัว U ใช่ไหมครับพี่ใช่ครับถ้าพี่เติ้ลพูดถึงเรื่องของ circulation หรือการแบ่งโซนนิ่งว่ามันแยกส่วนยังไงบ้างครับเราแบ่งบ้านเป็น2ส่วนนะครับมีส่วนหนึ่งที่เป็นอาม่าคือคุณแม่ของคุณหนึ่งกับน้องสาว2คนอยู่ฝั่งด้านหน้าใกล้ที่จะลดก็คือตอนนั้นคุณแม่ก็อายุเยอะแล้วก็เดินไม่ค่อยสะดวกเหมือนขาเจ็บบ่อยอะไรเงี้ยครับคิดว่าถ้ามันมีปัญหาฉุกเฉินเราจะได้เข้าง่ายออกง่ายก็เป็นที่มาว่าด้านหน้าเราเลยทำเป็นแรมป์อยู่ด้านหน้าไว้แล้วก็มีส่วนครัวส่วนกินข้าวส่วนด้านนี้นะครับก็คิดว่าเป็นบ้านกลางตรงกลางที่เป็นที่ทานอาหารกับลิฟวิ่งเนี่ยก็เป็นที่ให้ทุกคนมาจอยกันได้เป็นที่ใหญ่หน่อยนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็เป็นของคุณหนึ่งเองเดี๋ยวที่คุณหนึ่งก็จะมีฟังก์ชันมีครัวของตัวเองมีทานข้าวนั่งเล่นนะครับแล้วมีห้องทำงานนะครับอยู่ที่ข้างล่างส่วนชั้นบนของคุณหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนแล้วครับโดยให้ตรงกลางเนี่ยล้อมเป็นคอร์ดไว้ทีนี้ให้พี่ต้นเล่าถึงการดีไซน์คอร์ดกลางตรงนี้หน่อยครับว่ามีการเลือกต้นไม้หรือว่าจัดการเรื่องแลนด์สเคปยังไงบ้างครับครับก็คุยกับแลนด์สเคปนะครับที่ทำงานกับเราก็อยากให้เป็นต้นไม้ทรงสูงโปร่งๆหน่อยนะครับแล้วให้ร่มมันตกอยู่ที่พื้นเยอะๆนะครับก็มีต้นกระพี้จันทร์ครับต้นปีบนะครับต้นลำดวนต้นสีตรังอะไรอย่างเงี้ยครับอยากได้มูดป่าๆครับตอนนั้นอยากให้มันดูแบบครึ้มๆเลยแล้วก็ตอนนั้นเราพอทราบแล้วว่าจะมีเพื่อนบ้านแล้วก็อยากให้พื้นที่ส่วนนี้ทำหน้าที่ทั้งเป็นส่วนบังตาของระหว่าง2บ้านแล้วทำให้ความชื้นเนี่ยให้ได้ทั้ง2บ้านเหมือนกันก็คือความชื้นมันดีกับทุกคนแหละครับร้อนชื้นอย่างเราเนาะแต่ว่าที่เหลือก็คือจะเป็นการปูหญ้าก็จะเป็นพื้นที่สำหรับลูกๆมาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยใช่ครับให้น้องๆมาวิ่งเล่นกันทีนี้ถ้าย้อนกลับไปถึงเรื่อง brief ของเจ้าของนิดนึงเพราะมีการคุยกับพี่เติ้ลตอนทำข้อมูลแล้วพี่เติ้ลก็บอกว่าทางเจ้าของเองก็จะค่อนข้างมีแบบความต้องการมาชัดเจนมากใช่ครับอันนี้เป็นความโชคดีของผมครับเพราะว่าตอนที่ทำมาคุณหนึ่งกับคุณจีทำการบ้านเป็น
เป็นสไลด์เป็นหนังสือเป็นบุ๊กครับว่าเขาชอบไม้แบบไหนไอซีออนนี่เขาไม่ชอบจริงๆอะไรเงี้ยน่าจะเกือบ200 หน้าแต่เป็นรูปเยอะครับเยอะแต่เป็นเยอะด้วยความชัดเจนนะครับไม่ได้สเปะสปะอะไรมีการเรียบเรียงข้อมูลว่าไอเนี่ยพื้นที่อย่างนี้ชอบแบบนี้นะไอนี่คือไม่ชอบแน่ๆไม้สีอย่างนี้ที่ชอบอะไรเงี้ยผมกลับรู้สึกว่าภาพชัดโอนเนอร์ก็ทำให้เต็กทำงานง่ายแต่โอนเนอร์ก็ไม่ได้ชัดถึงขั้นแบบโอ้อยากได้อาคารอะไรเงี้ยโอนเนอร์ก็ฟังแล้วก็ช่วยเราคิดต่อแล้วก็เริ่มจากการexplore หารูปที่มันเป็นไปได้ว่ามูดแบบนี้พอได้ไหมความมืดแบบนี้พอได้ไหมอะไรเงี้ยครับพอมันมีสไตล์ภาพที่มันเห็นภาพตรงกันเราก็เริ่มทำการบ้านแล้วโอเคมันน่าจะประมาณนี้แหละก็เป็นที่มาว่าบางส่วนอาจต้องคัสตอมเยอะหน่อยทั้งผนังทั้งไม้อะไรเงี้ยครับหนทางในการทำมันก็ใช้เทคนิคประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยครับประกอบกับตอนนั้นมันมีอีกโจทย์นึงคือเจ้าของเขาชอบถ่ายรูปก็จะมีรูปถ่ายเลยชอบอยากเห็นบ้านในหลายๆมุมอะไรเงี้ยไอ้ที่มาคำว่า scene house เนี่ยก็คือเจ้าของเขาจะว่าเป็น SCENE ที่แปลว่าเป็นฉากอะไรเงี้ยแต่นี่แหละครับความไม่ถนัดภาษาอังกฤษผมก็เป็นscene น่ะ scene house แต่ในความตีความของผมก็จะเป็น verb ช่อง3ก็คือมันเกิดปรากฏการณ์แสงให้คนดูตลอดเวลาซีนไหนก็ได้ไม่ได้ล็อกฉากเดียวอะไรเงี้ยก็เลยลองทำบ้านที่สามารถรับแสงได้ทั้งวันก็เลยเอา orientation ของไทยๆนี่แหละของบ้านเมืองไทยเป็นตัวหลักทำงานกับไม้ก็สวยทำงานกับแมทที่อื่นก็สวยถ้ามันถูกทิศถูกทางอะไรเงี้ยก็เลยเอาตัวถอดเอาบ้านไทยที่เป็นเรือนกลุ่มเชิงขยายครับเขากระจายตัวออกผ่านชานเชื่อมกันผ่านชานเนี่ยก็มาวางใหม่ดูซิว่าถ้าเป็นบ้านไทยในยุคแบบเนี้ยเราจะวางแบบไหนได้แล้วก็มีความชอบของคนหนึ่งมาผสมก็เลยได้ทิศทางแบบนี้นะครับอย่างเมื่อกี้ที่พี่เติ้ลพูดเรื่องการถอดไอลักษณะของบ้านไทยมาก็คืออย่างด้านหลังที่เราเห็นที่เป็นจะบอกว่าเป็นโถงทางเดินเป็นคอริดอร์ใช่มันก็เหมือนเป็นชานที่เป็นทางเดินอย่างนี้ได้ไหมครับพี่ใช่ครับคือบ้านไทยอ่ะในความเข้าใจของผมจากที่ร่ำเรียนมาเนาะเขาก็เป็นเรือนเดียวก่อนมีลูกก็เติมห้องเติมเรือนไปแล้วก็เชื่อมกันด้วยชานเราก็คิดว่าอันนี้ก็ไม่ได้ต่างกันหรอกแต่ว่าของคนไทยเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องความชื้นบ้านยกใต้ถุนขึ้นมาให้ลมผ่านหลังคาสูงขึ้นหน่อยให้ลมผ่านได้ง่ายอะไรเงี้ยแต่เรามาคิดวิธีอยู่แบบบ้านไทยแต่อีกวิธีหนึ่งด้วยเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยครับก็ลองดูว่าถ้ายกบ้านขึ้นก็ผมก็เห็นด้วยนะบ้านก็เลยลอยลมสอดได้ตรงกลางที่เป็นคอร์ดก็มีลมดีละส่วนเรื่องกันความร้อนของหลังคาผมก็คุยกับคนหนึ่งแล้วชอบหลังคาไม้แล้วก็ใช้ไม้สนจากต่างประเทศชื่อว่าไม้ซีด้าอะไรเงี้ยเราก็ชอบว่ามันก็ทนดีนะอาจจะเหมาะสมกับโจทย์นี้แต่เรามาทดลองดูว่าถ้าบ้านไทยใช้ความสูงเป็นตัวระบายอากาศก็จะทำหลังคาชันๆเนี่ยให้น้ำไหลดีด้วยแล้วก็ให้ตรงกลางมีแกปอากาศเราคิดว่าถ้าเราคิดเรื่องของพื้นที่รับแดดเป็นหลักพื้นที่ไหนรับแดดมากเช่นทิศใต้ทิศตะวันตกรับแดดนานๆเนี่ยเราก็ให้พื้นที่หลังคาน้อยหน่อยแต่ถ้าพื้นที่ไหนทิศเหนือทิศตะวันออกรับร่มเยอะก็ให้หลังคายาวๆหน่อยก็เป็นที่มาว่าหลังคามันเอียงไม่เท่ากันก็ลองเทคนิคนี้ดูจริงๆมันก็มีที่มาที่ไปจากบ้านโบราณนี่แหละครับเดี๋ยวว่าเราเอามาอัดแอปให้มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่แล้วก็กำลังหาน้ำหนักใหม่เหมือนกันนะผมก็กำลังหาว่าบ้านไทยมันไม่ต้องมีคาแรคเตอร์อย่างนั้นอย่างเดียวละมั้งอะไรเงี้ยก็คิดเหมือนเด็กซนแล้วครับมาเจอเด็กซนเหมือนเจ้าของเหมือนกันเจ้าของก็เอาด้วยบอกก็น่าสนใจนะก็เด็กซน2คนก็พากันทำนั่นแหละครับเป็นที่มาว่ามันก็มีหลังคาเอียงไม่เท่ากันได้คาแรคเตอร์อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะตัดปลายชายคาหน่อยตรงไหนอยากให้มันมีแสงลงก็ตัดชายคาเอาสกายไลท์ใส่ตรงไหนอยากให้เป็นคอร์ดสูงๆก็เจาะวอยเลยเอาต้นไม้ใส่เข้าไปก็คิดเบสิกง่ายๆเลยครับเป็นไดแกรมง่ายๆครับแต่ให้ผลลัพธ์ชัดเจนอะไรเงี้ยครับพอพี่เติ้ลพูดเรื่องของการทดลองเนี่ยผมว่าบ้านหลังนี้เองมันก็ดูมีความน่าสนใจมากขึ้นเยอะเลยนะครับอาจจะมีบางเอลิเมนต์ที่เรารู้สึกคุ้นเคยกับของเดิมแต่มันก็จะผ่านการทดลองการเล่นสนุกของพี่เติ้ลเองแล้วก็เจ้าของด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะให้พี่เติ้ลเนี่ยพาไปไล่ดูทีละส่วนครับยินดีครับ
จากเมื่อกี้ที่เราเปิดคลิปกันที่คอร์ดกลางครับอันนี้ผมก็ให้พี่เติ้ลเนี่ยพามาย้อนดูตั้งแต่ทางเข้าอีกทีนึงนะครับการนี้ก็จะเป็นการดูไปตามลำดับเพื่อให้คนเข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับอย่างบริเวณด้านหน้าเราจะเห็นเอลิเมนต์ของช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นกริดการใช้ไม้แล้วก็ผนังที่เป็นสีขาวแต่ว่ามันจะมีเท็กเจอร์ที่น่าสนใจฮะก็อยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันทำไมถึงออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับจากข้างหน้าบ้านที่เป็นผนังไม้เนี่ยจริงๆเราก็แยกหน้าที่มันก่อนว่าเราอยากให้มีพื้นที่ที่ไม่ให้คนข้างนอกเข้ามาหาถึงตัวเราได้แต่เราก็ยังอยากได้ลมธรรมชาติเพื่อสอดเข้าไปที่ทางบ้านได้อะไรเงี้ยครับก็เลยคุยกับโอเนอร์ว่างั้นขอเป็นช่องตารางนี่แหละขนาดที่คนเข้าได้ยากก็ขอเป็นแค่ส่วนกันขโมยแล้วปล่อยให้ลมครับสอดเข้ามาแล้วก็ทำด้วยไม้เป็นตารางไม้ตารางเนี่ยตอนนั้นก็สตัดดี้กันแล้วว่าไม้เป็นช่องเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่เป็นลมผ่านได้ตรงกลางแล้วก็สันไม้เนี่ยให้ขยับถอยหลังเข้าไปหน่อยนึงเพื่อให้โชว์แค่สันด้านหน้าอะไรครับตัวด้านนอนมันก็ชิปกลับเข้ามามันเห็นเป็นเส้นแนวตั้งซะเยอะหน่อยให้รับเงาด้านล่างหน่อยนึงอะไรเงี้ยมันก็ทดลองมาจากกระบวนการทางสถาปัตย์แต่ว่าพอมาลองทำแล้วเอฟเฟกต์มันดีพอพื้นที่ส่วนนี้มันทำให้ความชื้นจากข้างล่างจากน้ำเองกับพัดผ่านเข้ามาถึงตัวบ้านได้ทั้งหมดแล้วก็พื้นที่ส่วนนี้ครับเป็นพื้นที่โฟเย่ของบ้านนะครับก็เป็นพื้นที่สำหรับถอดรองเท้ามีที่เก็บรองเท้าด้านนี้นะครับนั่งถอดรองเท้าก่อนแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปนั่งเล่นในส่วนลิฟวิ่งหลักจะไปบ้านคุณหนึ่งเองหรือว่าฝั่งนี้ก็เป็นบ้านของคุณแม่ห้องคุณแม่ก็คือประตูนี้ใช่ไหมฮะใช่ครับในนี้ก็จะมีห้องนอนอยู่3ห้องครับมีของคุณแม่นะครับเป็นห้องใหญ่เลยแล้วก็มีน้องๆอีก2คนอยู่ใกล้ๆกันอยากถามพี่เติ้ลว่าทำไมถึงเลือกให้ตำแหน่งของห้องนอนคุณแม่อยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ครับโอเคมันเป็นการจัดการเรื่องฟังก์ชันที่เป็น private ของตัวคุณแม่ผมว่าคุณแม่เนี่ยอยากจะอยู่ในพื้นที่ที่สามารถดูลูกๆได้ผมก็เลยเซตตัวคุณแม่ให้อยู่ปีกนึงของตัวอาคารของบ้านมีระยะที่พอดีในการมองเห็นฝั่งของบ้านคุณหนึ่งได้แต่ขณะเดียวกันผมก็หลบส่วนห้องนอนคุณหนึ่งให้ไม่ตรงกันไม่ได้ให้มองกันแบบเห็นตรงๆให้หลบมุมหน่อยแล้วเอาด้านที่มันจะเป็นต้องเห็นชัดๆอย่างเอาห้องน้ำมาบังไว้ครับให้รับรู้กันได้ว่าได้อยู่ด้วยกันเห็นแสงในห้องนะบางทีแค่ไม่ต้องเห็นตัวกันนะแต่เห็นไฟเปิดอยู่คุณแม่อุ่นใจแล้วแม้กระทั่งคุณหนึ่งเองครับเดินออกมาจากระเบียงมองกลับมาเห็นห้องคุณแม่เห็นคุณแม่เปิดไฟอยู่ผมว่าคนในบ้านอุ่นใจละผมว่าเราออกแบบให้ระยะกับตำแหน่งมันไขว้กันนิดนึงนิดนึงให้มีระยะห่างที่พอดีไม่ใกล้เกินไปไม่ไกลเกินไปเนี่ยผมเลยมองว่าน้ำหนักของบ้านส่วนนี้แหละนะอยู่ตรงนี้ครับซึ่งจากห้องคุณแม่ก็คือมองเห็นได้ทั้งระเบียงแล้วก็ส่วนคอมมอนแอร์ตรงกลางใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็สามารถมองเห็นตรงพื้นที่นั่งเล่นของคนหนึ่งก็ได้ใช่ครับห้องทำงานคนหนึ่งก็มองเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับขณะเดียวกันทุกคนที่นั่งอยู่นี้ก็สามารถมองเห็นห้องคุณแม่ไม่เหมือนกันครับส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพราะแปลนบ้านมันเป็นตัวยูมันก็เลยเห็นกันอย่างนี้ใช่ครับในส่วนของวัสดุที่ใช้ก็ต่อเนื่องจากที่คุณหนึ่งชอบนะครับชอบไม้แต่เราก็รู้สึกว่าไม้เนี่ยเวลาไม้มันทำงานกับผนังปูนธรรมดาสีขาวเนี่ยผมว่ามันด้านเราก็ทดลองคุณหนึ่งว่าหรือเราลองผสมทรายในปูนฉาบของเราดูดีแล้วก็ใช้ปูนคัลเลอร์ซีเมนต์นี่แหละครับสีขาวเนี่ยครับผสมทรายแล้วลองทดลองดูสัดส่วนกันดูอะไรเงี้ยครับบอกว่าผลลัพธ์มันดีฮะมันทำให้ผนังเนี่ยมันมีเม็ดทรายเป็นเท็กเจอร์มีความละมุนหน่อยๆนะครับก็เป็นมิตรกับบ้านดีจะไม่ได้แบบดูเนี้ยบกริบใช่ถ้าเป็นผนังทาสีอาจจะเนี้ยบไปหน่อยนะครับประกอบกับตัวเหล็กกับตัวหลังคาไม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับอย่างสตรัคเจอร์หลักเราก็จะเป็นเหล็กครับแต่คุณหนึ่งก็ชวนกันแบบหาอะไรมาทำให้มันเป็นสนิมหน่อยให้สีเป็นสีน้ำตาลอะไรเงี้ยก็ดูเป็นมิตรกับบ้านดูกลืนกันไปนะครับในส่วนของจันทันนี่เราใช้ไม้จริงเลยเป็นไม้จริงๆแล้วก็ตัวระแนงที่เป็นแปลก็ใช้ไม้นะครับเพราะมันยึดกับหลังคาได้ดีมันก็ให้ภาพโดยรวมของบ้านเนี่ยมันดูมีความวอร์มขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาคุยกับโอเนอร์ว่าพื้นเป็นอะไรได้บ้างถ้าพื้นส่วนนอนที่เป็นส่วนใช้งานจริงๆขอเป็นไม้เถอะเพราะมันวอร์มกับเราเองเวลาตื่นนอนเวลาอย่างเงี้ยครับแต่พื้นที่ส่วนที่เป็น Public ส่วน Living ส่วน Dining อะไรเงี้ยเราใช้ polishing concrete เป็นคอนกรีตที่หนึ่งที่กำลังมันสูงหน่อยครับแล้วก็ขัดผิวหน้าเหมือนใช้เครื่องหินขัดอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีความเงาขึ้นมาเป็นกลอสขึ้นมาก็ดูกลมกลืนกับบ้านดีครับในเรื่องของวัสดุทั้งหมดที่เห็นมาเนี่ย
อย่างหนึ่งที่สัมผัสได้คือมันจะเป็นวัสดุที่มันจะไม่ได้มีความเนียบกริบนะพี่แล้วก็จะเป็นวัสดุที่เป็นเหมือนเป็นเนื้อแท้ของมันนี้ใช่ไหมใช่อันนี้ก็คุยกับโอนเนอร์เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนที่เราเริ่มทำบ้านเริ่มเห็นภาพของบ้านเนี่ยโอนเนอร์เองก็มีความกังวลอยากให้วัสดุมันเนียบตลอดเวลาผมก็แชร์กันตามภาษาคนทำงานปกติบอกว่าจริงๆถ้าเรา accept ความไม่สมบูรณ์แบบบางอย่างได้มันจะปล่อยให้ความไม่สมบูรณ์แบบเป็นความงามก็ได้นะอยู่ที่เราเลือกมองพอโอนเนอร์กับเราเห็นดังนั้นเราก็ปล่อยบางส่วนบางทีโอ้โหไปเกรงมากมันเนียบมากมันก็ตึงไปหมดนะแต่เราปล่อยให้ความไม่เนียบทำงานบ้างปรากฏว่าบ้านมันซอฟต์ลงจริงมันดูละมุนกว่าแล้วมันไม่รู้สึกเกรงเวลาเดินไปในบ้านจะนั่งจะเอกเขนกแล้วมันก็ดูเป็นมิตรอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นน้ำหนักของบ้านที่น่าสนใจก็เลยเรามองใช้ที่บ้านหลังนี้แหละครับซึ่งมันก็เป็นเหมือนปรัชญาของทางญี่ปุ่นใช่ไหมพี่ใช่ที่พูดถึงเรื่องความไม่สมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็มีส่วนอย่างนึงนะครับเพราะว่าเวลามันเนี้ยบหรือมันดูเป๊ะมากๆเราไม่กล้าใช้งานเราไม่กล้าใช้งานเพราะกับเราก็ต้องไปพะวงว่าเราต้องรักษาให้มันเนี้ยบอยู่อย่างนั้นตลอดครับผมรู้สึกว่าบ้านอ่ะมันเนื้อหามันไม่ใช่อยู่ที่มันเนี้ยบหรือไม่เนี้ยบผมว่าเนื้อหามันอยู่ที่เราสบายใจหรือไม่สบายใจมากกว่าครับทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าใครที่ช่างสังเกตหน่อยเนี่ยก็จะเห็นตลอดทางเลยนะฮะก็คือเรื่องของความเรียกว่าเหมือนเป็นแพชชั่นของเจ้าของก็ได้ในการที่จะคัสตอมหรือว่าผลิตหรือว่าพยายามจะไปเสาะหาวัสดุที่ถูกใจจริงๆใช่ไหมฮะซึ่งเอาจริงเราเห็นหลายจุดเลยตั้งแต่พวกมือจับต่างๆหรืออย่างแม้แต่ที่เก็บรองเท้าเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันเก๋มากเลยนะฮะวิธีการในการที่จะประกอบวัสดุต่างๆด้วยกันหรือแม้กระทั่งเมื่อกี้ที่พี่เติ้ลบอกเรื่องของการกัดให้มันเป็นสนิมอะไรแบบนี้ครับใช่ครับอย่างตรงนี้เนี่ยตอนที่พี่เติ้ลมาทำงานด้วยเนี่ยก็คือแบบทางคนอื่นเขามีแชร์ว่ายังไงบ้างผมใช้ว่าเราอย่างที่บอกเราเป็นเด็กซนทั้งคู่แล้วครับเราเริ่มค้นหาด้วยกันบางอันเนี่ยโอเนอร์ส่งมาเราก็ไม่เห็นด้วยจริงๆอะไรบางทีมันอาจจะมากไปหรือแม้กระทั่งของดีไซเนอร์เองส่งไปเจ้าของบอกมากไป ผมว่ามันเป็นการเรียนรู้ด้วยการทดลองกันทั้งสองฝ่ายแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคืออย่างณวันนั้นนะครับสตูดิโอมิติเองเนี่ยเริ่มทำงานไม้ละเราเริ่มเข้าใจไม้ในระดับหนึ่งนะแต่เราก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นเพราะว่าไม้ต้องยอมรับว่าต่อให้ชอบมันก็เป็นงานที่ต้องใช้ประสบการณ์ต้องไปทำความรู้จักต้องไปจับดูซิมันเป็นยังไงผิวไม้เป็นยังไงแต่คนที่มีเวลาสตั๊ดดี้ไปไกลกว่าเราเร็วมากคือคุณหนึ่ง คุณหนึ่งพาไปหาไม้เนี่ยบอกเราด้วยซ้ำว่าไม้เนี่ยได้มาจากฉะเชิงเทราไม้นี่เนี่ยกินมันอย่างนี้เราแบบโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากคือไปหาเองเลยใช่ไหมใช่ครับไปหาเองเลยแล้วก็เอามาบอกเราด้วยซ้ำเนี่ยไม้เนี่ยเขาเตรียมไว้เลยนะสำหรับจันทันเขานับแล้วนะว่าจันทันเนี่ยต้องยาว7 เมตรผมหาไม้ยากมากคือกลายเป็นว่าเราเองผู้ซึ่งตอนแรกก็พะวงนะครับว่าเราจะจัดการบ้านให้มันได้ยังไงแต่พอคุณหนึ่งแอคชั่นขนาดนี้ผมคลายความกังวลรู้ว่าสวยแน่รู้ว่าคุณหนึ่งเอาอยู่แน่อะไรเงี้ยก็เป็นการเรียนรู้ด้วยกันละต้องชื่นชมโอเนอร์จริงๆครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นในอีกหลายๆส่วนในบ้านนะครับใช่ครับทีนี้ในส่วนของโฟเย่มันมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวต้นไม้เนี่ยฮะก็จะเห็นว่าแทงขึ้นไปแล้วก็ทำให้ตัวหลังคาเนี่ยมันมีช่องเปิดนะครับใช่ครับจริงๆเป็นความชอบของโอเนอร์ก่อนครับโอเนอร์บอกว่าขอให้มีช่องให้ต้นไม้เนี่ยอยู่ในบ้านแต่สามารถแทงตัวไปรับแดดได้ครับแต่ผมมาเห็นสองอย่างคือไอ้ช่องหลังคาเนี่ยมันทำหน้าที่ระบายความร้อนถ้าเราวางถูกที่ถูกทางเนี่ยลมมันจะเย็นทั้งบ้านเราแค่หาเทคนิคว่าโอเคมีสิ่งที่เจ้าของชอบด้วยแล้ววางให้มันถูกที่ถูกทางเนี่ยมันก็จะเกิดทั้งฟังก์ชันแล้วก็ความชอบเข้าด้วยกันอย่างตัวนี้เราทำให้ตัวพื้นที่อยู่เซมิความร้อนขึ้นมาเนี่ยมันถูกระบายขึ้นข้างบนอยู่แล้วมันจะเหลือลมเย็นอยู่ข้างล่างแล้วก็ยกตัวบ้านขึ้นหน่อยนึงทำให้ได้รับลมได้ง่ายขึ้นแล้วเราก็ไม่ขวางลมด้วยการเปิดตรงนี้เป็นช่องอะไรเงี้ยลมมันจะทะลุไปที่ส่วนหลังบ้านที่เป็นติดกับน้ำเลยมันอยู่ที่วิธีการของพวกแบบเหมือนกันนะว่าจะวางให้มันเหมาะสมตรงไหนครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ได้มาก็คือเรื่องของเอฟเฟกต์พวกแสงเงาด้วยใช่ไหมครับอย่างแค่มุมนี้ตอนที่ผมมาช่วงเช้าก็โหมันก็มีหลายเอฟเฟกต์เลยนะครับใช่ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พี่เติ้ลพาไปดูส่วนอื่นต่อครับได้ครับเชิญครับจากส่วนของโฟเย่ด้านหน้าครับเราก็เดินตรงเข้ามาก็จะเจอกับโถงทางเดินตรงนี้นะครับพี่เติ้ลซึ่งตรงนี้เราจะเริ่มเห็นตัวบ้านตรงที่เราเปิดคลิปนะฮะ
ที่เป็นคอร์ดกลางนะครับใช่ครับครับอยู่ด้านนี้ก็ตัวนี้เป็นทางเชื่อมระหว่าง2บ้านล่ะครับก็ทำหน้าที่เป็นทั้งทางเชื่อมที่เหมือนชานที่ผมบอกเป็นทางเชื่อมไปหาบ้านคุณหนึ่งข้างล่างครับแล้วก็เป็นทางเชื่อมสำหรับห้องลิฟวิ่งกับห้องไดนิ่งนะครับแล้วก็เราสามารถเปิดหน้าต่างเปิดประตูเนี่ยให้พื้นที่ส่วนนี้เชื่อมถึงกันได้นะครับแล้วก็มีการทำส่วนนี้ให้กว้างหน่อยครับแล้วก็ใช้มูลี่เลยครับเพื่อบังแดดให้มันดูสลัวหน่อยครับตอนช่วงเช้าก็มีมาเก็บอินเสิร์ตแดดตรงนี้เพราะพอดีเจอคุณหนึ่งเจ้าของบอกว่าเนี่ยต้องเก็บมุมนี้ก่อนนะเดี๋ยวแสงจะหายไปเลยครับแต่ตอนที่ผมมาผมก็มีความรู้สึกว่ามุมนี้มันน่านั่งหย่อนขาแล้วก็หันไปทางคอนเหมือนกันที่รู้สึกว่าบรรยากาศมันดีได้เห็นต้นไม้นี่ครับครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราลองเปิดมาเลื่อนตรงนี้ดูนะครับได้ครับอ๋ออันนี้คือดีไซน์มาเป็นบานแยกกันใช่ไหมฮะบานแยกครับเราก็อยากให้เปิดได้สุดทุกบานนะครับครับก็เลยทำรางอิสระแล้วเป็นบานไม้ก็จะมีรางแต่ละรางแล้วก็คัสตอมหมดแล้วครับจริงๆมันก็เหมือนกับเราใช้คิดว่าเราอยู่ยังไงให้ยุงไม่เข้าให้แมลงไม่เข้าก็อยากให้บานไม้เนี่ยมันแนบกับตัววงกบครับดังนั้นถ้าบานไม้แนบวงกบเนี่ยถ้าไปใช้รางแขวนเนี่ยมันไม่แนบมันจะมีร่องก็ต้องมาใช้ล้อล่างครับให้ฝังล้อเหมือนบานเฟอร์นิเจอร์ครับฝังล้อไว้ที่บานแล้วก็ใช้รางนี่แหละรางสแตนเลสนะครับก็ทดลองทำกับคุณหนึ่งกับช่างเอาจนได้วิธีการทำยากแต่ทำได้ครับผมเดี๋ยวให้พี่เติ้ลพาเข้ามาดูฟังก์ชันภายในพื้นที่โซนนี้นะครับครับวันนี้นี่มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างพี่เติ้ลจริงๆก็เป็น pantry ครับเป็นทานข้าวของครอบครัวแล้วก็มีที่นั่งเล่นดูทีวีอะไรเงี้ยครับด้านหลังผนังนั้นก็จะเป็นห้องพระอ๋อนี่คือเป็นประตูซ่อนประตูใช่มีอะไรนะพี่ใช่ก็จะผลักเข้าไปได้แล้วก็เป็นห้องพระใช่ไหมครับใช่ครับคุณแม่สวดมนต์บ่อยครับอย่างการดีไซน์ก็คือพี่เติ้ลจะดีไซน์ให้มันมีเป็นทางเดิน2ฝั่งเลยใช่ไหมครับใช่ครับอยากให้เดินเข้าได้ทั้ง2ฝั่งแล้วก็พยายามทำให้โต๊ะทานข้าวหันหน้าไปทางทีวีในห้องเนี่ยครับฝั่งด้านนี้จะเป็นทิศตะวันตกซึ่งรับแดดเยอะของแต่ละวันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกตอนแรกว่าผมเชื่อว่ามันเป็นออเดอร์แบบไทยๆแหละแต่เปลี่ยนวิธีการก็ถ้าเราลดพื้นที่รับแดดให้น้อยลงบ้านก็น่าจะเก็บความร้อนน้อยก็เลยลดพื้นที่ลงครับหลังคาเลยสั้นกว่าฝั่งทิศตะวันออกนี่เป็นห้องที่เห็นได้ชัดแล้วมันมีการทดลองหรือว่าเหมือนมีการวัดผลไหมพี่ว่าสุดท้ายแล้วมันลดความร้อนที่เข้าสู่ตัวบ้านจริงไหมจริงๆแล้วอย่างห้องนอนของน้องๆครับที่บอกอยู่ห้องใต้หลังคาครับแปลว่าเขานอนได้นะเอาส่วนนอนอยู่ชิดใต้หลังคาไปไม่ได้ร้อนครับผมว่ามันก็ถูกพิสูจน์ระดับหนึ่งนะแต่อย่างวิธีการทดลองหลังคานี้ก็คือพี่เติ้ลก็บอกผมว่าในแง่การก่อสร้างมันก็มีความยากลำบากเหมือนกันใช่เพราะเวลาองศาเอียงไม่เท่ากันแปรมันจะต้องไล่ไม่เท่ากันตอนที่ขึ้นไปตอนแรกเนี่ยเราก็ทำผิดเหมือนกันนะมาตรวจไซส์นะครับบอกวิตายละมุงไปหลังคามันจะไม่ชนกันเดี๋ยวมันไม่สวยก็ต้องมาไล่แปรใหม่ทดใหม่อะไรเงี้ยครับอย่างนี้แปรนี่คือมันถี่กว่าทั่วๆไปไหมครับหรือว่ามันก็มาตรฐานนะไม่มาตรฐานครับแต่อยู่ในเลนส์ที่ติดตั้งได้แต่ละด้านนะครับไม่เท่ากันเชื่อมต่อจากเรื่องของหลังคาครับก็จะเห็นว่าอย่างบ้านหลังนี้เองก็จะไม่ค่อยมีการดีไซน์เป็นแบบฝ้าปิดให้ดูเนียบๆเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จากความชื่นชอบด้วยแหละครับถ้าเราทำฝ้าเนี่ยมันก็จะบังหลังคาไม้ของเราเลือกใช้ซีด้าเพราะเราอยากเห็นไม้งั้นถ้าไปทำฝ้าบังก็บังไม้อีกก็ไม่สวยอีกอะไรเงี้ยก็เลยคุยกับคุณหนึ่งนี่แหละครับว่าถ้าเราก็โชว์ไม้ดีกว่าแล้วก็ทำให้ความสูงของหลังคาสูงประมาณหนึ่งให้ความร้อนยังไม่ตกลงมาถึงตัวแล้วก็ใช้ orientation บ้านเราที่เราวางอาคารให้ลมผ่านได้ก็พัดความร้อนไปก่อนละก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับและอย่างนี้ถ้าเกิดถามในเชิงว่าอาจจะมีคนสงสัยนะพี่แบบแล้วถ้าเทียบกับหลังคาที่มันอาจจะมีฉนวนมีอะไรอย่างนี้กั้นเนี่ยครับอย่างตัวนี้ความร้อนมันจะมากน้อยแค่ไหนผมว่าโอเคแหละถ้าเทียบกับฉนวนเราเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นหลังคาเพียวๆครับเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจโลจิกของเขาก่อนว่าตัวหลังคาไม้เนี่ยมันอมความร้อนเร็วนะในขณะเดียวกันมันก็คายความร้อนเร็วถ้าจะใช้เขาก็ต้องหาวิธีระบายอากาศให้เขาเหมือนกันคือผมพูดเหมือนเดิมว่าวัสดุใดๆมีข้อดีข้อด้อยแค่ต้องรู้จักแต่ถ้าเราไปทำฉนวนเราก็ได้เหมือนเดิมก็มีฝ้าก็บ้านก็ไม่ใช่แบบนี้อะไรเงี้ยครับ
สุดท้ายก็คือกลับไปที่เหมือนเรื่องที่เราคุยกันในคลิปที่แล้วเหมือนกันนะพี่ถ้าเข้าใจวัสดุแล้วก็ยอมรับได้ถึงสิ่งที่ตามมานะครับใช่ผมว่าเรื่องนั้นแหละสำคัญนั่นเป็นหน้าที่เทคด้วยซ้ำเราก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าเนี่ยวัสดุเป็นแบบนี้นะ accept ได้ขนาดไหนแล้วแต่ต้องการใช้เขาขนาดไหนถ้าเข้าใจแล้วผมว่าทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายครับสิ่งที่คัสตอมเนี่ยครับอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือเรื่องของ lighting ครับอย่างไฟจะเห็นว่ามันมีไฟจุดเล็กๆนะครับที่เหมือนไปซ่อนอยู่นะครับใช่แล้วก็โคมอะไรต่างๆนี่คือมันดูพิเศษไปหมดเลยฮะให้พี่เติ้ลเล่าให้ฟังถึงงานออกแบบของ lighting หน่อยครับครับน่าจะเริ่มมาจากการเข้าใจไม้ก่อนไม้จะสวยเนี่ยเมื่อให้แสงไม่ใช่แสงขาวต้องเป็นแสงประมาณ 4,000K แสงเหลืองๆวอมๆหน่อยครับถึงจะสวยแล้วต้องให้เขามีเดปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบ้านมันมืดสลัวมากไม่เห็นเท็กเจอร์ไม้มันก็จะไม่สวยก็เลยปรึกษาคนหนึ่งเลยครับบอกว่าทำไงให้เราได้แสงที่มันแบบไล่มาจากข้างชายคาบ้างนะคนหนึ่งบอกถ้างั้นอ่ะเราซ่อนดีกว่า ก็เราทำไม้ชิ้นหนึ่งครับแล้วคนหนึ่งก็ไปเจอตัว LED ครับขนาดเล็กมากน่าจะ1 วัตต์หรือ2 วัตต์นี่แหละเอามาส่องเข้าไปแล้วก็มาดูมันก็วอร์มๆเลยนะมันพอเห็นเฉดของเงาไม้บ้านไม่ได้มืดไปอะไรเงี้ยครับก็ได้แสงตัวนี้มาซึ่งตัวนี้ใช้ซ่อนอยู่ตามจันทันทางเดินคือในมุมอื่นของบ้านที่เป็นระเบียงก็จะมีซ่อนไว้เหมือนกันใช่ครับแล้วขณะเดียวกันตัวไฟที่เราต้องทิ้งลงมาเพราะว่าถ้าไฟมันอยู่ติดกับตัวโครงสร้างครับมันต้องใช้กำลังสูงแล้วไฟมันจะคมเราก็เลยหาเทคนิคคุยกันว่าเราต่อสายต่อท่อลงมาหน่อย แล้วก็ให้ไฟมันฟุ้งๆหน่อยให้บรรยากาศบ้านมันได้อะไรเงี้ยครับและเซตระดับความสูงให้เท่ากันให้มันพอดีก็มาจากบรรยากาศของบ้านเป็นหลักแล้วครับจากตัวนี้อยากให้พี่เติ้ลพาไปดูส่วนต่อไปของบ้านนะครับได้เลยครับผมดีครับตอนนี้ก็เดินมาถึงฝั่งโซนของบ้านคนหนึ่งแล้วนะครับซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนระดับลงมาครับพี่เติ้ลใช่แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้เราจะเชื่อมโยงกับส่วนของน้ำแล้วซึ่งก็เป็นมุมแบบเปิดพาโนรามากว้างๆสวยเลยฮะส่วนนี้เป็นส่วนลิฟวิ่งของบ้านคนหนึ่งนะครับทั้งนั่งเล่นทานข้าวนะครับมี pantry เบาๆแล้วมีครัวอยู่ด้านหลังแล้วก็พยายามจะเปิดให้พื้นที่ส่วนนี้อยู่ใกล้น้ำที่สุดแล้วก็ให้ได้พื้นที่ของการเห็นน้ำได้กว้างเคยทำประตูนะครับผลักไปด้านเดียวพื้นที่มันจะดูกว้างขึ้นแล้วก็รับลมได้มากขึ้นด้วยแต่คัสตอมเยอะเหมือนกันดีเทลของประตูจริงๆก็คือจะคล้ายกับตัวเมื่อกี้ใช่ไหมครับใช่ครับก็คือแยกบานกันเลยใช่ครับเห็นถึงความคัสตอมนะครับพวกร่องรางอะไรต่างๆนี่คือแบบใช่ครับแมนเมดแล้วก็พยายามจะพอมีเทเลสตรงนี้ครับเราก็กลัวว่าเดี๋ยวพื้นที่ตัวนี้จะร้อนเพราะนี่เป็นฝั่งอ้อมใต้อยากจะล้วงเยอะหน่อยก็เลยทำเป็นร้านต้นไม้ให้ต้นไม้ได้เลื้อยขึ้นได้บังแดดอะไรเงี้ยให้บ้านได้เฉดเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับส่วนครัวของคุณจิก็มีส่วนครัวเล็กๆใกล้กับห้องครัวอะไรเงี้ยให้ทดลองทำแปลงเกษตรเบาๆของที่บ้านอันนี้ก็คือปลูกเป็นพืชกินได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็คือสามารถจะเดินเข้าครัวได้เลยใช่ครับใช่ครับในขณะเดียวกันเราก็เซตเฟอร์นิเจอร์นะครับให้ต่ำกว่าปกติหน่อยเพราะว่าความสูงของส่วนนี้ไม่ได้เยอะก็อยากแต่ให้รู้สึกกว้างก็เซตเฟอร์นิเจอร์ต่ำนิดนึงนะครับแล้วก็ที่นั่งเนี่ยให้นั่งขาลึกหน่อยนั่งได้นอนได้บ้างบางเวลาแล้วก็เหมือนเป็นเซ็นเตอร์ของบ้านส่วนนี้เลยครับเห็นสวนด้วยที่อยู่ด้านหลังบ้านนะครับเห็นห้องนอนคุณแม่บ้างก็ยังแอบเห็นสังเกตกันได้นะครับแล้วก็สามารถมองทะลุไปที่ใต้ถุนด้านหลังที่ตอนนี้เราใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ไปละออกกำลังกายได้ที่เล่นของน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับในส่วนบันไดก็เป็นส่วนที่ทางเดินลงมาเราก็จะทำให้เห็นตัวฝั่งนึงเป็นสวนอีกฝั่งนึงเป็นตัว pocket space ที่แยกระหว่างตัวบ้านแล้วก็อยากจงใจให้เวลาเดินผ่านมามี transition นิดนึงก่อนเข้าตัวบ้านนะเพราะว่าเปิดบันไดลงมาเนี่ยถ้ามันปะทะไปเลยโดยตรงเนี่ยเดี๋ยวบ้านมันจะดูกระชั้นไปก็อยากให้ค่อยเปลี่ยนอารมณ์เข้ามาในบ้านหน่อยให้รู้สึกว่ามีสิ่งที่มันมีระแนงแล้วนะเตรียมเข้าบ้านแล้วนะอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็น approach ที่น่าสนใจก่อนจะเข้ามาที่ตัวบ้านตรงนี้นะครับใช่ครับอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของ lighting ครับที่ยังคงเห็นลูกเล่นต่างๆนะครับการซ่อนไฟหรืออย่างพวกโคมที่เลือกมาใช้มันก็จะมีความพิเศษนะฮะใช่ครับอันนี้ก็ต้องให้เครดิตคุณหนึ่งอีกเหมือนกันครับตัวโคมคุณหนึ่งก็ไปเซิร์ชมาว่าอะไรที่เหมาะสมกับบ้านเขา
เป็นทองเหลืองลมดำอะไรเงี้ย ครับ ก็หาโคมไฟที่มันมีกลิ่นคล้ายๆกันนะครับให้มันเข้ากับตัวบ้านครับอย่างนี้ก็จะเห็นว่าพออย่างส่วนนี้ที่ฝ้าขาวก็จะเป็นสีหนึ่งใช่ไหมพี่ใช่ครับพอส่วนตรงด้านบนนี้ฝ้าเป็นไม้ก็ไม่เปลี่ยนสีด้วยใช่ครับที่สุดของความคัสตอมจริงถูกต้องครับไฟนี้ก็จะดีไซน์เป็นรางเลยใช่ครับก็รู้สึกได้ถึงอย่างที่พี่เติ้ลบอกว่าแบบเหมือนมีความสนุกมีความสนในการที่จะแบบเสาะหาของที่ตัวเองชอบแล้วก็มันดูแล้วเราก็สนุกตามนะพี่ใช่ครับใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงผนังด้านหลังตรงนี้นะครับก็มีการซ่อนประตูอยู่แล้วใช่ไหมฮะใช่ครับด้านหลังนี้เป็นห้องทำงานของคุณหนึ่งกับคุณจิซึ่งผ่านผนังอันนี้แหละครับแต่ว่าคุณหนึ่งก็พัฒนาดีเทลกับเราให้เป็นเหมือนผนังซ่อนให้มองไม่ออกเลยว่าเป็นผนังแต่จริงๆมันเป็นประตูครับโอเคครับเดี๋ยวให้พี่เติ้ลพาไปดูหน่อยได้เลยครับผมเนียนมากพี่ใช่ครับอันนี้น่าจะเป็นประตูแบบว่าที่มันดีไซน์ให้มันแนบกับผนังที่ผมว่าเนียนสุดแล้วฮะใช่ปกติคือมันยังพอเห็นเป็นร่องที่เรายังคาดเดาได้ครับใช่ครับอันนี้คือเขามีดีเทลยังไงบ้างครับพี่ต้นอันนี้คุณหนึ่งก็อยากได้ที่เป็นเหมือนผนังเลยครับคุณหนึ่งก็เลยลองทดลองดูที่หน้างานนี่แหละแล้วก็ส่งรูปไปให้เราดูว่าถ้าเป็นประตูแบบไม่ต้องเห็นเป็นกรอบบานเลยได้ไหมแกบอกแค่ขยับบางใบนิดเดียวเองเลยให้บางใบเนี่ยไปอมให้ขนาดเท่ากับตัวบานไม้ข้างนอกให้ขยับตำแหน่งแต่ว่าจริงๆต้องให้เครดิตคุณหนึ่งอีกเยอะเลยเพราะว่าไม้แต่ละชิ้นคุณหนึ่งก็มาร์กไว้อีกว่าขนาดเท่านี้ชิ้นนี้ต้องวางตรงนี้แกมาคัสตอมหน้างานเลยก็คือผนังหลังทีวีตรงนี้ใช่ไหมครับใช่ครับก็คือมีการเลือกลายไม้ใช่ให้เบอร์ไว้ตั้งแต่แรกว่าเนี่ยไม้ชิ้นนี้อยู่นี่เพราะฉะนั้นเขาเลยมาร์กตำแหน่งประตูได้แล้วก็ขยับตำแหน่งของจุดหมุนเนี่ยให้มันพอดีกับตัวหน้าไม้เวลาปิดปั๊บจะได้เสมอกันอะไรเงี้ยครับดีเทลมากๆต้องดีเทลสุดจริงๆนะครับใช่ครับทีนี้พอเราเข้ามาภายในตรงนี้จะเป็นห้องทำงานของคนหนึ่งแล้วนะครับเหมือนแบ่งเป็นสองห้องใช่ไหมใช่ครับใช่ก็คนหนึ่งห้องนึงคุณจิห้องนึงอะไรเงี้ยครับจะอยู่คอนเนคกันได้ครับแล้วก็อย่างจุดที่น่าสนใจของห้องทำงานก็คือจะมีการเจาะช่องเปิดที่ทำให้มองเห็น2ฝั่งนี้ก็คือขอดกลางใช่ไหมฮะใช่ครับอีกฝั่งนึงก็คือเห็นน้ำใช่จริงๆมันก็เป็นการฉวยโอกาสจากพื้นที่ที่อยู่ใกล้น้ำนะครับก็เลยอยากเปิดให้ลมผ่านทีนี้ทางคุณหนึ่งเองก็อยากคัสตอมด้วยว่าถ้าเป็นบานปกติอย่างเงี้ยเราใช้อุปกรณ์หนึ่งเรียกว่าวิดโก้เปิดเป็นบานกระทุ้งแล้วก็ตั้งค้างได้แต่ว่าคนหนึ่งรู้สึกว่ามันตั้งค้างมันไม่90องศามันไม่ตึงแค่ก็เลยไปหาวิธีการมาก็ได้โชคครับได้โชคแล้วก็จะเปิดให้โชคมันตึงเนี่ยมันก็ต้องใช้บานที่เรียกว่าบานมุ้งลวดที่สามารถม้วนเก็บได้จะทำง่ายๆเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูนะครับต้องยกบานเนี่ยเราม้วนมาแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีแม่เหล็กครับไว้รับตรงนี้ล็อกไว้ตรงนี้ก่อนเนี่ยแล้วก็หมุนตัวนี้ครับดันเนี่ยโชคก็จะดันให้สุดครับจริงๆอย่างตัวโชว์ที่เลือกมาใช้เนี่ยเราผลักไปนิดนึงมันก็ไปต่อไม่ด้วยครับใช่ครับก็ทำงานง่ายหน่อยมีแรงของเขาเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตอนเอื้อมปิดมันยากไหมพี่ใช้ได้เลยครับแต่ต้องนิดนึงใช่ครับต้องมีอุปกรณ์ดึงกลับครับแล้วก็อันนี้เสร็จก็ชึบมุ้งลงมาปิดได้มุ้งลงมาปิดใช่ครับมันก็คือจะมีเป็นเหมือนเป็นเวลคอเป็นตุ๊กแกอย่างเงี้ยใช่จะมีตุ๊กแกในการเก็บมันได้อะไรเงี้ยแต่คือขอบเป็นเหล็กแล้วก็ตบกับขึ้นมาที่เชลฟ์ข้างบนที่มีแม่เหล็กด้วยสุดยอดความคิดใช่ครับแต่อย่างที่บอกตอนแรกว่างานเนี้ยมันเป็นงานเติบโตไปพร้อมกับเจ้าของอะไรที่เจ้าของเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบที่เป็นสแตนดาร์ดเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นจะหาวิธีเอามาคุยกับเราแต่ก็ต้องบอกว่าในทุกๆเฟอร์นิเจอร์ที่เราเห็นพวกนี้อันนี้คือทำเองดีไซน์เองหมดเลยใช่ไหมใช่ครับพวกเราสตูดิโอมิติออกแบบทั้งอินทีเรียและสถาปัตย์ให้กับบ้านหลังนี้ในทุกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราดีไซน์ให้หมดครับแล้วก็ฟังคุณหนึ่งแล้วคุณหนึ่งอยากได้อะไรอะไรเงี้ยขนาดเท่านี้พอไหมเนี่ยครับแล้วก็คุณหนึ่งก็จะพอหนึ่งหน้าจานแกก็จะพัฒนาต่อครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือไอตัวสวิตช์ปลั๊กไฟต่างๆใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นงานคัสตอมอีกเช่นเดียวกันใช่ครับก็ไปสั่งของมาจาก eBay ครับอันนี้ อันนี้น่าจะของอังกฤษถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ทุกตัวเลยครับไฟทุกชิ้นเนี่ยสั่งมาลองก่อนว่ามูดมันได้ไหมพอติดตั้งได้ใช้งานได้ค่อยสั่งมาเป็นล็อตเจ้าของเป็นคนลงรายละเอียดมากๆผมก็ถือว่าได้ประโยชน์จากการลงรายละเอียดเพราะเราก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปขัดขวางบางทีผมว่าเป็นความสุขนะหลังจากที่อาร์คิเทคทำบ้านเสร็จแล้วเขาเลยอยู่ต่ออะไรที่เป็นคัสตอมแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดพลาดหรืออะไรผมว่าเราโตไปด้วยกันได้ผมว่านั้นก็สนุกดีครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวจากตัวนี้ให้พี่เติ้ลพาให้ไปดูชั้น2ของบ้านโซนคนหนึ่งได้เลยครับยินดีครับบนชั้น2นี่ก็จะมีระเบียงเหมือนกันนะครับแล้วก็นี้จะเป็นระเบียงยาวๆที่มันเชื่อมต่อ3ห้องเลยใช่ไหมครับใช่ครับก็ชั้นบนชั้น2ก็จะเป็นส่วนห้องมาสเตอร์ของคุณหนึ่งและคุณจินะครับแล้วก็เป็นห้องนอนของน้องๆคุณเขากับสายน้ำก็ตอนนี้นอนกันอยู่ห้องนี้อยู่นะครับแล้วก็จะมีห้องเล็กๆที่เตรียมไว้แหละครับตอนนี้เป็นเกมรูมอยู่ครับในส่วนของชายคาที่ยื่นลงมาพี่ต้นก็ให้ยื่นลงมาค่อนข้างจะต่ำนิดนึงเลยนะครับอันนี้มันมีแนวคิดยังไงบ้างไหมครับก็ที่เราทำชายคาต่ำครับเพราะว่าเราอยากให้ข้างในสลัวพอคนในบ้านมองสลัวปั๊บเนี่ยม่านตาเราจะขยายขึ้นครับให้มองวิวข้างนอกชัดเป็นเทคนิคครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ทำให้น้ำฝนเนี่ยตกลงมาได้น้อยด้วยเพราะมันโดนกับระเบียงพอดีอะไรเงี้ยครับจะได้ประโยชน์ทั้ง2ฝ่ายครับถ้าสมมติว่าตรงนี้มันกันมาน้อยเนี่ยแสงมันเข้ามาได้ตาเราก็จะหยีๆใช่ไหมใช่ใช่ใช่พอตาเราหยีเราก็รู้สึกว่ามันต้องไปเพ่งแล้วมันไม่สบายตาแต่เวลาอยู่ในสภาวะที่มันสลัวพอดีม่านตาเราจะมองเห็นจับโฟกัสข้างนอกได้ชัดขึ้นเป็นช่างไทยโบราณเลยครับเขาทำไว้ผมก็เรียนรู้เอาแล้วก็อย่างในส่วนของหลังคาเองเนี่ยพอเมื่อกี้ที่อยู่ในห้องนอนเองก็จะเห็นว่าก็ยังคงเห็นเหมือนความซับซ้อนหรือดีไซน์ของหลังคาที่มันมีลูกเล่นเยอะเลยนะครับใช่ครับจริงๆมันก็เป็นออเดอร์ของบ้านธรรมดาเลยครับต้องใช้ตะเข้รางในการจัดการนะครับก็เป็นตะเข้รางคู่แล้วก็มีบานไม้มีไม้เป็นองค์ประกอบหลักนะครับเห็นว่าเราซ่อนดีเทลติดไฟไว้ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็อยากให้ห้องนอนเนี่ยไม่ได้เป็นห้องสี่เหลี่ยมอยากให้ใช้มูดใต้หลังคาให้ได้ประโยชน์ก็หลังคาวอลลุ่มของแต่ละห้องนอนก็จะไม่เหมือนกันละแล้วก็ห้อยพัดลมบ้างให้เวนติเลชันมันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่อยากให้ย้อนพูดถึงก็คือตอนที่เดินจากชั้น1ขึ้นไปชั้น2ครับตรงโถงทางเดินเนี่ยมันจะมีผนังฝั่งหนึ่งที่ก็เป็นกริดเหมือนกันแต่ว่าจะมีดีเทลใช่ไหมครับของตัวไม่รู้ว่าเรียกว่าเป็นปกติถ้าคนทั่วไปอาจจะเป็นบล็อกแก้วหรือเป็นกระจกปิดไปเลยใช่ไหมครับใช่ครับใช่จริงๆก็เป็นความต้องการที่จะกั้น privacy ระหว่างฝั่งที่คุณแม่สวดมนต์กับของเราครับแต่ตอนแรกเนี่ยเราดีไซน์เป็นกระจกเลยครับเป็นกระจกเปิดปิดธรรมดาเดี๋ยวคนอื่นก็บอกว่าถ้ามันเปิดปิดเดี๋ยวยุงเข้าลืมปิดกระจกมันจะจัดการยากไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยู่ในส่วนที่ไม่มีใครดูแลเป็นหลักเป็นแค่ทางผ่านครับก็ดีว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเราดีไซน์เป็นช่องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะให้ลมผ่านได้แสงเข้าได้แต่ไม่เอายุงก็เลยดีไซน์เป็นช่องไม้เลยครับเป็นกริดของไม้แล้วก็ให้สลับกันแล้วเป็นกระจกสลับกันบนกับล่างแก๊ปตรงกลางก็เป็นลมผ่านได้ไอ้ตรงลมผ่านเนี่ยก็เอาตัวเป็นอะคริลิกครับกันแมลงมาวางไว้ลมก็จะผ่านได้นะครับในขณะเดียวกันเรามองก็มองทะลุได้อยู่แต่ไม่เห็นแบบเบลอๆบ้างอะไรเงี้ยครับก็ได้เอฟเฟกต์ดีแล้วก็อันนี้คือมันถอดได้ด้วยใช่ไหมใช่ครับถอดล้างได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานคัสตอมที่ก็คือทั้งแผงก็ต้องใช้ช่างค่อยๆทำเหมือนตัวรางให้เสียบแผ่นอะคริลิกเข้าไปได้อะไรเงี้ยใช่ครับร่วมงานกับช่างด้วยแหละครับช่างไม้ก็เป็นหนึ่งในหัวใจของบ้านหลังนี้โดยที่มีคนหนึ่งช่วยกันทำผมช่วยมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะได้ของเป็นแบบนี้หลังจากที่ได้ดูบ้านครบเรียบร้อยแล้วครับก็มานั่งที่ริมน้ำนะครับอยากจะถามพี่เติ้ลว่าพอเห็นบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มันก็มีการคัสตอมในหลายๆส่วนเลยครับเวลาคนที่เขาดูอยู่เขาอยากจะคัสตอมแบบนี้บ้างจะหาช่างยังไงพี่แล้วจะรู้ได้ไงว่าช่างคนนี้ทำได้แหละไม่น่าจะโกงเราครับมันดูเป็นคำถามง่ายๆเลยแต่ถามแทนคนดูแล้วกันนะพี่เข้าใจมันเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะสำหรับเวลาเราจะเลือกใครมาทำบ้านนะเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ครับก่อนจะเลือกผู้รับเหมาเราจะขอไปดูงานที่เขาเคยทำก่อนครับไปดูงานเพื่อจะได้ดูวิธีการของเขา
ว่าเขาวางยังไงเขาจะปูกระเบื้องเนี่ยเขาทำยังไงคือไอ้งานคัสตอมแบบเราไม่ได้หมายความว่าเลยก็คัสตอมมันมาจากเบสิกไอ้พวกนั้นนั่นแหละการเบสิกก็ต้องมีอะไรที่พิเศษดูมีของอย่างนี้เหรอใช่มันจะฟ้องในขั้นตอนการทำงานของผู้รับเหมาครับอย่างเช่นจะปูกระเบื้องก็ต้องตีเตาก่อนนะเพื่อเช็คก่อนว่าเนี่ยกระเบื้องแต่ละอันมันลงกันอย่างนี้ไหมคือไม่ใช่มาถึงก็ปูเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเห็นช่างที่ทำแบบนี้ได้หรือแม้กระทั่งช่างบางคนจะเขาเรียกอะไรจะจัดการงานไม้มาวัดก่อนดูวิธีการวัดเขาสิใช่ไหมบางทีเขาติดตั้งบานประตูก็รู้แล้วว่าเขาแบบโอ้โหเขาลงรายละเอียดได้โอนเนอร์อาจจะเป็นเรื่องยากหน่อยเพราะว่าไม่รู้วิธีการก่อสร้างใช่ไหมอันนี้ก็ต้องไปพึ่งสถาปนิกละสถาปนิกก็ต้องเป็นคนที่อ่านด้วยใจเป็นกลางแล้วว่าเนี่ยเขาช่างเห็นแบบนี้ก็ต้องตอบตามนี้อะไรเงี้ยพี่ว่าไม่ได้ยากคัสตอมไม่ได้แปลว่าโอ้โหมันทำยากขนาดนั้นมันใช้นิดนึงละแต่ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแล้วก็อีกคำถามที่อยากถามพี่ต้นก็คือขอเชื่อมไปถึงการที่บ้านหลังนี้ได้รางวัลบ้านน่าอยู่ครับอยากรู้ว่านิยามคำว่าบ้านน่าอยู่สำหรับพี่ต้นนะควรจะต้องมีองค์ประกอบอะไรครับจริงๆบ้านน่าอยู่ของแต่ละคนก็คงจะมีความหมายที่แตกต่างกันนะเพราะว่าด้วยความชอบด้วยชีวิตของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันผมรู้สึกว่าการที่เจ้าของแต่ละคนนะครับของแต่ละบ้านเนี่ยเข้าใจบ้านของตัวเองแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่บ้านเป็นผมว่าบ้านน่าอยู่ทุกหลังนะถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้มันไม่ต้องเหมือนใครก็ได้ไม่ต้องไปเนียบหมดเหมือนเขาก็ได้เราก็มีพื้นที่น่าอยู่ของเราบางทีแค่ที่นั่งเบาๆสบายนี้ก็เป็นเรื่องน่าอยู่ของเจ้าของบ้านละรู้สึกว่าไอเนี่ยเป็นหน้าที่ที่ต้องสอดคล้องกันระหว่างทั้งสถาปนิกและเจ้าของบ้านช่วยกันบ้านมันถึงน่าอยู่ครับ